นาฬิกาปลุกเครื่องใช้ไฟฟ้าภาพที่เห็นทุกวันจนชินตาพวกเราใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นเมืองมากเกินไปจนบางครั้งก็เหนื่อยจนหมดอารมณ์ไปดื้อๆปีนี้นัดมีโอกาสไปท่องเที่ยวธรรมชาติมากกว่าปกติค่ะมีการท่องเที่ยวให้เราไปรับพลังจากต้นไม้อยู่3แบบแต่ละแบบก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปวันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะแบบแรกคือท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะหลายๆท่านคงคุ้นเคยกับคำว่าโฮมสเตย์หรือฟาร์มสเตย์ถ้าพูดง่ายๆก็คล้ายๆกับการจองโรงแรมนั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่าที่พักเวลาไปเที่ยวแบบนี้จะเป็นบ้านพักที่ตั้งอยู่ในพื้นที่การเกษตรค่ะเราก็จะได้ทั้งวิวสีเขียวท้องฟ้ากว้างมีกิจกรรมให้ได้ลองปลูกข้าวปลูกผักหรือว่าเก็บผลไม้ได้ด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าสวนที่เราไปเนี่ยเขาปลูกอะไรค่ะเวลาไปเที่ยวแบบนี้ก็จะทั้งสนุกได้ความรู้เรื่องการเกษตรได้เรียนรู้วิถีชีวิตแล้วก็มีอะไรให้ถ่ายรูปแชร์ลงโซเชียลเต็มไปหมดเลยละค่ะอาหารการกินการเดินทางที่พักก็แสนจะสะดวกสบายนะคะเพียงแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอะค่ะดังนั้นก็ต้องตรวจสอบเดือนที่ไปนิดนึงว่ามันตรงกับฤดูเก็บเกี่ยวหรือว่าช่วงเพาะปลูกหรือเปล่านะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าไปผิดเดือนก็อาจจะไม่เห็นอะไรเลยก็ได้ค่ะ ส่วนจุดอ่อนที่สำคัญเลยก็คือวิธีการทำการเกษตรของบ้านเรามีการใช้สารเคมีเพื่อกำจัดศัตรูพืชและยาฆ่าหญ้าแบบใส่กันหนักมากนะคะและยังมีเรื่องการจัดการขยะด้วยการเผาอีกต่างหากเวลาปลูกอะเขาไม่ได้ปลูกกันแค่แปลง2แปลงเนาะเขาปลูกพืชแบบเดียวกันทั้งดอยหรือว่าทั้งหมู่บ้านแล้วทุกสวนน่ะก็ฉีดยากันหมดเผากันหมดเลยนะคะสารเคมีและควันมันลอยถึงกันหมดอะค่ะซึ่งเจ้าของสวนเขาคงไม่แจ้งอะไรแบบนี้ให้ลูกค้ารู้หรอกค่ะ ดังนั้นถ้าคุณจะไปเที่ยวเชิงเกษตรนะคะตรวจสอบสถานที่ที่จะไปนิดนึงว่าเขามีการใช้สารเคมีหรือเปล่าไม่อย่างนั้นคุณจะรู้สึกเหมือนตัวเองโดนรมควันรมแก๊สตลอดทั้งวันทั้งคืนตลอดเวลาที่อยู่ที่นั่นค่ะ แบบที่2คือไปเที่ยวสวนค่ะสวนมีหลายแบบตั้งแต่สวนของโรงแรมสวนร้านกาแฟสวนสาธารณะพื้นที่สีเขียวในมหาวิทยาลัยไปจนถึงสวนพฤกษศาสตร์นะคะสวนแบบนี้ก็จะเปิดตลอดปีไม่ว่าไปเมื่อไหร่ก็สวยนะคะเข้าถึงได้ง่ายเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนในเมืองที่อยากพักตาพักใจได้ดูต้นไม้ดอกไม้ได้ชมวิวนะคะ ส่วนที่มีคนเข้ามาใช้งานเป็นประจำอะก็จะมีงบประมาณบำรุงรักษาพื้นที่ให้สะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบอยู่ตลอดเวลาค่ะแต่ว่าจุดอ่อนของสวนลักษณะนี้ก็คือมันไม่มีชีวิตชีวาค่ะดังนั้นถ้าอยากให้สวนมีชีวิตชีวาขึ้นมาเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสวนเนี่ยเขาก็ต้องคอยสรรหากิจกรรมมาเติมให้สวนอยู่ตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะแสดงดนตรีให้คนมาออกกำลังกายหรือว่าจัดอีเวนต์ในสวนเนาะ ซึ่งสวนน่ะก็เป็นพื้นที่จัดงานที่สวยแล้วก็มีเสน่ห์นั่นแหละค่ะเพราะว่าการจัดสวนน่ะมันก็คือศิลปะชนิดหนึ่งเราก็จะได้มองท้องฟ้าดูวิวสีเขียวได้ดูต้นไม้ดอกไม้ของตกแต่งสวนสวยๆนะคะมันก็คือการพักตาพักใจชั่วครู่นั่นแหละเข้าถึงง่ายได้พักผ่อนนะคะเพียงแต่ว่าสวนที่คนสร้างขึ้นน่ะมันทำให้พลังของธรรมชาติหายไป ถึงจะมีต้นไม้ใบหญ้ามาอยู่รวมกันนะคะแต่ว่ามันขาดจิตวิญญาณค่ะแบบที่3คือไปอาบป่าค่ะการอาบป่าเป็นกิจกรรมที่แตกต่างกับการท่องเที่ยว2แบบแรกโดยสิ้นเชิงเลยค่ะเพราะทันทีที่เราเข้าสู่เขตป่าประสาทสัมผัสทั้งตัวของเรามันจะถูกปลุกขึ้นมาเหมือนรูขุมขนทั้งตัวของเราถูกเปิดเลยค่ะเวลาที่อยู่ในป่าเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ว่าเราเอาตัวเองไปตั้งไว้อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะ แต่คือเราจะหลอมละลายกลายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเลยค่ะเสียงนกเสียงแมลงเสียงข้างเท้าของเราย่ำลงไปบนน้ำขังหรือว่าใบไม้แห้งกลิ่นฝนเสียงทานน้ำไหลน้ำตกกลิ่นป่าต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์สัตว์น้อยใหญ่วิวที่ไม่มีระเบียบอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่งอกงามขึ้นเองตามธรรมชาติ ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันถูกผนวกเข้าด้วยกันเกิดเป็นคำว่าชีวิตก่อเกิดเป็นจิตวิญญาณของป่าอากาศในป่าเย็นแล้วก็สะอาดตอนแรกที่เราเพิ่งไปถึงเนี่ยเราอาจจะเหนื่อยหัวใจอาจจะเต้นเร็วหรือว่าอาจจะยังมีความตื่นเต้นเพราะว่าเข้ามาในสถานที่ใหม่ๆอยู่แต่พอเราอยู่ในป่าไปสักพักเนี่ยเราจะหายใจได้ช้าลง
หายใจได้ลึกขึ้นแบบไม่ต้องพยายามปรับลมหายใจอะไรเลยค่ะปอดก็จะขยายได้แบบสบายใจนะคะรู้สึกได้เลยว่าหัวใจเต้นในจังหวะช้าลง ตอนที่เดินอยู่ในป่าจิตใจของเราจะเหมือนได้รับการชำระล้างนะคะได้รับพลังงานสะอาดจากป่าเข้ามาเติมในตัวทำให้รู้สึกมีแรงสดชื่นกระปรี้กระเปร่าฟื้นพลังแบบลึกลงไปถึงระดับจิตวิญญาณเลยค่ะด้วยพลังของป่าเนี่ยจะทำให้เราเกิดการถ่อมตนว่าเราก็เป็นมนุษย์ตัวเล็กๆเท่านั้นเองไม่ได้เป็นมนุษย์ผู้พิชิตที่จะมาบงการควบคุมโลกใบนี้ มนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่อาศัยอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้ไปพร้อมๆกับธรรมชาติเหล่านี้ต่างหากการใช้เวลาอยู่ในป่าจะทำให้เรารู้สึกสันโดษและเยือกเย็นแต่ขณะเดียวกันเราก็จะสัมผัสได้ถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็รู้สึกอบอุ่นใจด้วยนะคะมีทั้งต้นไม้แตกหน่อเติบใหญ่มีทั้งใบไม้ร่วงหล่นผุพังกลายเป็นปุ๋ยเป็นทั้งที่อยู่ของสัตว์น้อยใหญ่เป็นต้นกำเนิดแหล่งน้ำและชาวบ้านที่เขาใช้ชีวิตอยู่กับป่า ก็มีป่าเป็นทั้งบรรพบุรุษ มีป่าเป็นสวนหลังบ้าน และป่าก็เป็นวิถีชีวิตของพวกเขา นี่คือจิตวิญญาณธรรมชาติแบบที่สวนสวยๆที่มนุษย์สร้างหรือว่าพื้นที่ทางการเกษตรไม่มีให้ค่ะ แต่แน่นอนค่ะว่าเวลาเราจะเข้าป่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เข้าถึงง่ายและสะดวกสบายเท่าไหร่เนาะป่าอยู่ไกลต้องดั้นด้นตั้งใจไปและสุขภาพหัวเข่าของเราจะต้องดีนะคะอุปกรณ์เข้าป่าเราจะต้องพร้อมโดยเฉพาะรองเท้าจะต้องมีดอกยางที่แข็งแรงนิดนึงค่ะ การไปรับพลังจากต้นไม้ทั้ง3แบบก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมของตัวคุณเองด้วยนะคะว่าชอบแบบไหน แต่ถ้าคุณอยากสัมผัสประสบการณ์แบบ immersive experience นะคะนัดแนะนำว่าคุณควรไปลองอาบป่าดูค่ะจะแค่เดินเล่นใช้เวลาในป่าไปเดินป่าเลยหรือว่าจะลองค้างแรมในป่าเลยก็ได้เหมือนกันนะคะลองตรวจสอบข้อมูลกับอุทยานแห่งชาติใกล้บ้านของคุณดูค่ะ หน้าหนาวใกล้มาถึงแล้วนะคะ ลองหาข้อมูลล่วงหน้าว่ามีป่าอยู่ที่ไหนที่คุณสามารถเดินทางไปได้ง่ายๆบ้างนะคะ จะได้ลองแวะไปใช้เวลาวันหยุดเดินเล่นช้าๆสูดลมหายใจให้เต็มปอดแล้วก็ให้ธรรมชาติช่วยเยียวยาคุณค่ะไปฟื้นพลังของตัวเองให้เต็มที่แล้วพอกลับเข้าเมืองมาใช้ชีวิตตามปกติอย่าลืมหยิบความสงบนิ่งและอุดมสมบูรณ์ของป่ากลับมากับคุณด้วยค่ะ ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่าน สวัสดีค่ะ